กำแพงบ้านถ้าร้าวมีผลกับการเงินสวัสดีค่ะ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยเกี่ยวกับรั้วบ้านนะคะเพราะว่าใครจะไปคิดเขาว่ารั้วที่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ยมันก็ส่งผลกับฮวงจุ้ยเหมือนกันทีนี้เราก็เลยอยากจะรู้นะคะว่าการที่เรามีรั้วเนี่ยมันส่งผลกับฮวงจุ้ยยังไงเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ารั้วบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันแฟนซีมากไม่ว่าจะเป็นแบบรั้วเหล็กรั้วโป่งรั้วทึบรั้วเป็นซี่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก่อนที่เราจะไปลงลึกแต่ละอันเนี่ยเรามาสมมติว่าคนที่เขามีอยู่แล้วเนี้ยอาจจะมีอยู่นานแล้วก็ได้แล้วมันเกิดรอยแตกรอยร้าวอย่างเงี้ยมันส่งผลไหมมาพูดอย่างนี้ดีกว่ากัดรู้ไหมว่ารั้วบ้านเนี่ยจริงๆรั้วที่ดีที่สุดคือไม่มีรั้วถ้ากัดไปสังเกตหมู่บ้านที่มาสร้างไม่มีรั้วบ้านนะแต่มันมีรั้วที่อยู่นอกสุดเลยใช่แต่ไม่มีรั้วในหมู่ในตัวหมู่บ้านเองจริงๆอ่ะกัดเดินทางไปเมืองนอกกัดจะเห็นเลยว่าประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ไม่มีรั้วเขาจะเป็นต้นไม้อย่างมากแค่แบ็กยาร์ดเป็นแล้วที่สำคัญคือจะเชื่อมกันหมดด้วยใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นแบบนั้นนะคะโอกาสที่เราจะโตหรือรวยมีสูงกว่าเยอะมันถ้าคิดง่ายๆมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราไหมม้าต้องพูดอย่างนี้ว่า 99% เท่าที่ม้าดูโดยเฉพาะคนไทยมีรั้วผิดเกือบหมดไงม้าเพิ่งสอนใช่ไหมใช่ที่ม้าสอนไว้รั้วรูปทรงของรั้วมีผลถูกป่ะถูกต้องที่กัดเรียนว่าไงบ้างก็จะมีหลายรูปทรงเลยค่ะอย่างที่คนไทยชอบกันมากเลยนะคะเพราะว่าเราคิดว่าคือเรากลัวขโมยเราก็เลยทำรั้วที่เหมือนกับเป็นลูกศรแทงขึ้นไปนะคะแทงขึ้นไม่ว่าแต่เรายังทำแทงออกแล้วก็แทงเข้าอันนี้ก็หมายความว่าเราก็จะกัดไปทั่วแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับคนไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือคนข้างนอกเขาเหมือนกับว่าเรามีอาวุธข้างนอกข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รั้วทึบกับรั้วโปร่งต่างกันด้วยทีนี้รั้วที่ทึบก็คือแบบปิดทึบเลยอย่างเงี้ยปิดไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลยก็แสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความแบบ privacy มีความแบบโลกข้างนอกกับโลกข้างในจะโลกคนละใบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับถ้าเราไปบ้านหนึ่งแล้วเราเห็นเลยว่าทัวร์เขาแบบรั้วเขาทึบตึบเลยนะคุณคิดไว้เลยว่าการที่เขาคุยกับคุณอะไรกับคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบโลกของเขาจริงๆเขาจะต้องแบบมีการแบบacting เบาๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจริงเราดูหมู่บ้านที่มาสร้างก็ได้มาปิดทึบหมดเลยใช่เราจะเห็นเลยว่าคนในหมู่บ้านอะมีแนวคิดไม่เหมือนคนข้างนอก อันนี้เราก็ต้องยอมใช่คือโลกเขากับโลกเรามันโลกมันคนละโลกแต่ถ้าเกิดว่ารั้วที่โปร่งรั้วที่โปร่งหรือกัดเคยเห็นรั้วที่เตี้ยไหมเตี้ยแบบไอ้เหี้ยจะมีรั้วทำไมใช่ไหมกูปีนได้เลยเหมือนกับพูดแบบไม่มีหูรูดนั่นแหละจะพูดคำนั้นไม่มีหูรูดก็คือพูดไปเรื่อยๆนะข้างบ้านเราป้าข้างบ้านคือแบบเหมือนกับพูดแบบเอากับผัวท่าไหนก็อาจจะบอกคนข้างๆบ้านก็ได้หนูว่าถ้าโล่งขนาดนั้นคือต้องบอกว่าเวลาเราดูรั้วค่ะรั้วจริงๆอ่ะบอกอุปนิสัยของคนในบ้านใช่นะคะแล้วก็บอกวิถีเวลาเราอินเทอร์แอคกับโลกภายนอกใช่โลกภายนอกอันนี้คือรั้วทั้งหมดก่อนที่ม้าจะไปลงลึกเรื่องรั้วเนี่ยขอคนที่อยู่ต่างจังหวัดหน่อยคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางบ้านพื้นที่เยอะมากเป็นฟาร์มอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บางทีก็กั้นรั้วไม่ไหวเขาก็เลยอาจจะเอาแค่แบบซีกไม้มากั้นคือหนูอ่ะเคยเห็นที่แบบเป็นเสาหนึ่งเสาแล้วก็เอาไม้มาคาดไว้ตรงกลางหรือเป็นต้นไม้คือต้องบอกงี้ว่าเอาจริงๆถ้าเป็นต้นไม้ก็ต้องไปดูว่าเป็นต้นไม้หนามหรือเป็นต้นไม้อะไรคืออันเนี้ยจะต้องบอกว่ามีรายละเอียดและดีเทลค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอย่างสมัยก่อนคนมีความเชื่อต้นไม้ที่ดีที่สุดที่จะทำรั้วคือกระถินกับส้มปล่อยเพราะอะไรเพราะว่ามันเอาไว้กันหนามมันเป็นหนามแต่ส่วนใหญ่ที่แล้วก็ใบหนาดเขาถึงได้มีข่าวออกมาหลอกมนุษย์แต่ว่ามันก็เป็นกลวิธีก็คือกระสือมันกลัวใบหนาดหรือผีกลัวใบหนาดนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เอาไว้กันผีหรอกค่ะมันก็เอาไว้กันมนุษย์กันขโมย เพราะว่าถ้ามึงมีต้นพวกเนี้ยใครจะกล้าเข้าอ่ะมันหนาหมดเลยอ่ะปีนเข้ามาก็ดงหนามปีนเข้ามาก็คือดงหนามอ่ะแถมฝังเข้าไปในผิวจริงๆแล้วในหลักของความเป็นจริงอ่ะเขาป้องกันตัวนี้แต่ว่า
คนญี่ปุ่นใช้ต้นชาเป็นทำรั้วเพราะอะไรเพราะเขาเด็ดมาทำกับข้าวได้เลยทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วว่ารั้วที่ดีที่สุดคือการไม่มีรั้วหรือการเป็นต้นไม้ที่ก่อประโยชน์ให้กับคนข้างนอกด้วยมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณปลูกเป็นต้นแอปเปิลคนข้างนอกมาเด็ดกินเอาหลักวิทยาศาสตร์ก็คือพอเราเปิดอย่างนี้นเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านและเราจะรอดตายก็เพราะเพื่อนบ้านเนี่ยมันเหมือนกับเธอให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบขี้ไม่ให้หมากินอ่ะเราก็จะไม่มีเพื่อนบ้านดึงออกมาอันนี้คือกลไกของคนโบราณใช่แต่ทีนี้ถามว่าแล้วรั้วมีผลอะไรเราต้องยอมรับว่ารั้วหรือโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองบางทีคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเป็นห้องแถวไม่มีรั้วด้วยซ้ำใช่สมมติว่ามาเกิดไม่ใช่ห้องแถวมาเป็นบ้านแต่ข้างๆบ้านกูเป็นตึกสูงหมดเลยกูตายเลยเหมือนกับอยู่ใน middle of nowhere ใช่เพราะอะไรต้องไปดูว่าทิศทางลมเปลี่ยนหรือเปล่าบางคนล้มละลายเลยบางคนรวยเลยเพราะมันอยู่ที่มึงมีอากาศแค่ไหนแบบไหนเข้าบ้านเพราะว่าคุณอย่าคิดว่าการที่เขาอยู่ตรงกลางเหมือนกับตรงกลางแล้วมีตึกล้อมอะถ้าบางที่ถ้าทิศลมผิดคือแบบอาจจะไม่มีอากาศเลยแต่ถ้าบางที่เนี่ยมันลงล็อกแบบมีช่องลมแล้วแบบลมเข้าฟู่รวยเลยมีที่หนึ่งที่มายกตัวอย่างให้ได้ในเมืองไทยก็คือประตูน้ำประตูน้ำเนี่ยเป็นการตั้งตึกสูงที่ผิดมากๆพอทิศทางลมของประตูน้ำผิดประตูน้ำถึงแย่ลงมันมี EP ประตูน้ำนี่ไปมาจำได้ตากแดดตากฝนตากลมไปถ่ายใช่ย้อนกลับไปดูได้คือต้องบอกว่าทิศทางลมของประตูน้ำถูกทำให้เปลี่ยนโดยตึกสูงมันก็เลยทำให้ประตูน้ำขายของไม่ได้อีกค่อยๆแบบก่อนดรอปลงใช่ทีนี้ตัวนี้แหละคือสิ่งที่บอกว่าในความเป็นจริงแล้วสำหรับฮวงจุ้ยอ่ะมันลมกับน้ำมันคือสำคัญใช่ไหมพอลมมันเข้าบ้านไม่ได้ที่ใครๆเขาเรียกว่าฉี่พลังฉี่อะไรก็แล้วแต่พูดง่ายๆคือถ้าพลังพวกนี้มันไม่เข้าบ้านหรือเข้าบ้านนะแต่เข้าผิดก็แย่เหมือนกันดังนั้นรั้วบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดรั้วบ้านสำคัญสุดประตูบ้านสำคัญกว่าประตูบ้านที่รั้วมันมีประตูบ้านทึบกับโปร่งอันนี้ย้อนกลับไปดูได้นะคะประตูบ้านต้องไปดูบ้านนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าประตูบ้านกับรั้วต้องล้อไปด้วยกันเพราะว่าประตูบ้านอ่ะเราตอนนั้นคลิปนั้นก็จำได้ว่าอธิบายไปด้วยซ้ำว่าประตูแบบควรอยู่หน้าสุดควรจะกั้นรูปทรงหรืออะไรมีอยู่ลองไปดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าประตูบ้านเราเลยค่ะคือต้องบอกว่าประตูบ้านมีความสำคัญสูงมากนะคะทีนี้กลับมาที่เมื่อกี้การบอกว่าถ้ารั้วล้าวหรือเอ็นออกไปเป็นยังไงมันซุดมันไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วก็ง่ายๆค่ะเงินก็รั่วนี่เงินอย่างเดียวไม่ใช่สุขภาพใช่ไหมต้องพูดอย่างนี้ค่ะรั้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเอ็นออกหรือล้าวมันหมายความว่าบ้านหลังนี้ความมั่นคงการเงินแย่แล้วมันเหมือนกับมันไม่เสถียรมันงงจริงๆถ้าถามม้ามองว่าคือถ้าบ้านมึงรั่วหรือว่าบ้านมึงล้าวแล้วมึงไม่มีปัญญาซ่อมมึงก็ต้องมีปัญหาแล้วล่ะก็เข้าใจได้นะคือจริงๆแล้วคนโบราณเขาจะบอกเลยพวกฝรั่งเขาถึงไม่นิยมมีรั้วเพราะขี้เกียจเป็นแทนแนนไม่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านเปิดอะค่ะมันสอให้เห็นว่าความปลอดภัยของกูมีส่วนมากมีรั้วจะเป็นบ้านที่มีมูลค่าแพงใช่ถ้าฝรั่งถ้ามีรั้วจริงจะเป็นพวกแบบโคตรใหญ่คฤหาสน์แบบเบเวอรี่ฮิลล์อยู่ตรงนั้นน่ะแบบใหญ่มากแต่มันต้องใหญ่เป็นภูเขาลูกใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยบ้านกูทั้งภูเขาแต่จริงๆต่อให้บ้านคนรวยยังไงเขาจะเป็นรั้วเตี้ยๆนะถ้าอยู่เมืองนอกเขาจะไม่ทำรั้วสูงพวกบ้านฮอลลีวูดมันเป็นรั้วสูงอันนั้นเพราะเขาต้องการ privacy เขาต้องการ privacy ไงตรงนั้นอ่ะแต่เขาก็ต้องมีอาณาเขตเป็นไร่ๆอ่ะรั้วเองไม่ว่าจะด้วยกรณีอะไรอ่ะมันทำให้เห็นเลยว่าฐานะการเงินของคุณมีปัญหาแน่นอนทีนี้ถามว่าจะแก้ยังไงซ่อมค่ะทำอย่างอื่นซ่อมให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาใช่มันทำอย่างอื่นไม่ได้ค่ะไม่สามารถแก้ได้ถ้าไหนๆก็ซ่อมละงั้นมาแนะนำได้ไหมว่าเราควรจะทำเป็นรั้วทึบรั้วโป่งหรือว่ารั้วเหล็กดีหรือว่าแล้วแต่สันดานของคุณคือถ้าถามม้ามองว่าม้าไม่ชอบรั้วโปร่งแบบโปร่งเลยใช่ไหมม้าไม่ชอบรั้วถ้าไม่มีคือไม่มีเลยถ้ามีคือทึบเลยเพราะว่าอะไรถ้ามีทึบหมายความว่าแต่ต้องอย่างนี้ก่อนนะรั้วทึบนะแต่ประตูบ้านม้าต้องโปร่งทางเข้าบ้านเนี่ยก็ต้องแบบมีรูเพราะม้าต้องการให้มีเงินเข้าแล้วออกไม่ได้เพราะเหมือนกักกันไว้ใช่นั่นคือฮวงจุ้ยม้าที่เราทำนะคะก็สำหรับใครที่กำลังจะซ่อมรั้วนะคะหรือกำลังสร้างบ้านอยู่คุณก็แต่คนส่วนใหญ่ในเมืองไทยชอบทำรั้วโปร่งแล้วประตูบ้านทึบสลับกันเลยนะ
เงินแม่งก็ เงินไม่ รั่ว เข้า ออก แต่ เต็ อ ม อกอ เล ย่าง ย เดียว ใช่ นะคะ คือต่าง ก็ มาก ลองดูค่ะลองดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นรั้วทึบแล้วประตูบ้านโปร่งเนี่ยน่าจะดีที่สุด ใช่ สำหรับเมืองไทยนะ ใช่ สำหรับเราดีกว่า เราใช้อย่างนี้อยู่ เอาแค่นั้นก็พอ